นิยามความสุขของผมก็คือ enjoy fall in love with the moment อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับโมเมนต์อยู่กับจังหวะนี้แล้วมันก็จะมีความสุขไปเองสนับสนุนโดยแชมป์สปิริต True Spirit คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ How are you เป็นอยู่อย่างไรเอพิโซดนี้นะครับนิวอยู่กับน้องชายที่น่ารักมากคนหนึ่งของนิวนะครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงบอกเลยนะครับว่ามีคนติดตามเนี่ยเป็นหลักล้านเอาแค่ Instagram เนี่ย2 ล้านกว่าแล้วนะครับเข้าคนนี้ครับน้องเดรกนั่นเองสวัสดีครับ สวัสดีครับ คือน้องเดรกคิวแน่นมากใช่ไหมครับ ใช่ ช่วงนี้ แน่นอยู่ ถ่ายซีรีส์อยู่ พอสมควร กี่เรื่องนะ อ้าวพี่โยนมาผมก็พี่ผมส่งไปพี่ก็ต้องเล่นด้วย ยังไงนะพี่บอก ส่งว่า คิวแน่นมากผมบอกใช่แน่นมากอะไรเงี้ย คิว ใช่ โอ้ยพี่ขอโทษไม่เป็นไร ดึง ผมเล่นโป๊เองขอโทษ โอเค ขอโทษครับ ครับผมแล้วจริงๆเป็นยังไงบ้างคิวที่ไม่ใช่คิวเนี่ยมันแน่นมากยังไงบ้างครับผม ก็ส่วนช่วงนี้ก็จะมีถ่ายซีรีส์ครับ เออ ใช่ก็จะมีถ่ายประมาณ 3-4 เรื่อง ช่วงนี้ก็จะพูดชื่อได้เลยใช่ไหม ได้เลยครับผม ก็จะมี เรื่องอไรบ้าง ซีรีส์เรื่องTempo สายรหัสเทวดา Backup Service แล้วก็อีกเรื่องนึงยังบอกไม่ได้ครับ ถ่ายแน่นขนาดนี้ How are you ครับผมมีเวลานอนบ้างหรือเปล่ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ I'm fine I'm fine fine คือไม่เอาแล้วตอนนี้ ไม่เอาแล้ว แต่เศร้ามากเมื่อคืนก็คือเลิกตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็ต้องแบบกลับมานี่ ครับ กลับมานอนแล้วก็ตื่นเช้ามาอีกวันนี้เกือบไม่ตื่นอ่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มารายการของพี่ขอบคุณมากเลย ข ค อ รั บบ คุณ ผม ที่ชวนครับผมอยากมามาก ชอบ ครับ ช่องพี่นิวมากผมดูที่พี่นิวรีวิวสัมภาษณ์ที่แบบเรื่องดูแลสุขภาพ นี่ ก่อนหน้านี้ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเดรกล่ะแบบมีเวลาพักผ่อนน้อย ต้องทำงานต้องดูดีต้องหล่อตลอดเวลาเนี่ยเรามีวิธีดูแลสุขภาพยังไง หลักๆเลยอ่ะที่หลายๆคนชอบมองข้ามก็คือการนอน ผมรู้สึกว่าการนอนอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่รองลงมาก็คือการกินการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ครับแต่ผมว่าการนอนเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วอย่างน้อยก็7 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำมันต้องทำงานจริงๆมันต้องใช้ energy มาก ครับ แบบอย่างเช่นเวลาเราเล่น acting ใช่ไหมซีรีส์บางทีเราต้องแบบแล้วเติมคาแรคเตอร์เราเข้าไปเติมคาแรคเตอร์ตัวละครเข้าไปมันสมาธิมันต้องเยอะมากเพราะฉะนั้นบางทีผมก็ต้องกาแฟจริงๆหรือบางที energy drink ไปเลย ที่เรารู้จักกันมา 2-3 ปีก็คือหล่อแบบนี้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ คือแบบหุ่นดีแบบนี้ตลอดเวลาเคยมีช่วงเวลาอ้วนไหม ไม่ขนาดอ้วนครับ แต่ว่าเคยมีช่วงที่แบบน้ำหนักเยอะสุด คือช่วงที่เข้าวงการแรกๆเลย ครับ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะยังแบ่งเวลาไม่เป็น คือเราไม่เคยเจอที่แบบถึงกอง6 โมงเช้าเลิก4 ทุ่มเงี้ยบางทีเราต้องตื่นตี 5 ครึ่งคือขับรถออกไปแล้ว เลิก4 ทุ่มก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านอาบน้ำเสร็จก็เกือบเที่ยงคืน มันก็เลยไม่ได้วางแผนในการแบบออกกำลังกาย เราเหมือนculture shock ด้วย ก่อนหน้านั้นผมเป็นฟรีแลนซ์ไงจะทำงานแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยมันจะมีเวลาดูแลตัวเองอยู่บ้าง ยังไม่ได้เป็นนักแสดงเต็มตัวเนี่ยเราก็ยังจะมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น แต่ ครับ พอวันนี้เป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วเราก็ต้องหุ่นเป๊ะต้องหล่อด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายครับผม ถ้าเป็นช่วงแรกอ่ะยังไฟอยู่ ถ้าตอนเนี้ยมันเหนื่อยแล้ว ยิ่งมีซีรีส์มากขึ้นที่เรา ครับ ต้องไปถ่ายตลอด ผมก็เลยเปลี่ยนไปเป็นโฟกัสที่การกิน การดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยมันก็คือเหมือนเราสร้างบ้านอ่ะพี่นิว ครับ ที่แบบเรามีบลูปรินท์อะบลูปรินท์คือการออกกำลังกายอะแต่ถ้าเราไม่มีอาหารหรือวัตถุดิบในการสร้างอะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมีอาหารอะไรที่เดรกจะไม่กินไหมในเมื่อเรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ให้ความสนใจพิถีพิถันมากแบบนี้ ไม่มีครับ ไม่มีเลยเหรอ ใช่ผมกินหมดครับ คือถ้าห่วงเรื่องน้ำหนัก ก็ต้องคุมแคลอรี่อินแคลอรี่เอาร่างกายอะต้องอยู่ในแบบแคลอรี่ต้องต่ำกว่าที่ใช้งานทุกวัน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า calorie deficit สมมติว่าวันนี้ร่างกายผมใช้ 2,500 แคลต่อวัน ผมก็กินอย่างน้อย 2,000 2,400 ก็ได้แต่ห้ามเกิน 2,500 เพราะเมื่อไหร่ที่เกินมันจะกลายเป็นไขมัน ถ้าต่ำกว่านั้นประมาณ 20% ร่างกายจะเริ่มใช้ไขมันในร่างกายตัวเองเอาไปใช้ บางคนเครียดฉันลดน้ำหนัก ต้องกินเฮลฟี่ก็คือกินแคลอรี่ทั้งวัน แบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะอย่างหนึ่งที่เป็นผลกับการแบบดูแลสุขภาพที่ดีอ่ะคือ mindset เราต้องเฮลฟี่ตรงนั้นด้วย ถ้าเราแบบเครียดไขมันขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยิ่งฮอร์โมนพังอ่ะคือไปใหญ่เลย แคลอรี่อิน แคลอรี่เอา แคลอรี่อ๋อ ใช่ครับ โอเค งั้นย้อนกลับไปถึงตอนที่เดรกบอกว่า แต่ก่อนเคยทำมาหมดแล้วตั้งแต่เป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาเป็นเดรกวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างครับผม ต้องเล่าก่อนว่าผมมีความฝันคือผมอยากเป็นนักแสดงฮอลลีวูดฝันไกลมาก เฮ้ยมันต้องได้สิ ใช่ แต่ผมมี mindset ว่าแบบฝันไกลไว้ก่อน อืม เราไปถึงได้แค่ไหนอ่ะคือเราทำดีที่สุดของเราแล้ว ครับ สมมติว่าผมอยากเป็นนักแสดงฮอลลีวูด
ผมไปได้ครึ่งทาง มันคือจริงๆมันคือไกลมากแล้วเราได้ทำเต็มที่แล้วเราก็ดีใจเริ่มแรกผมเป็นเอ็กซ์ตร้าใช่ไหมครับคนก็จะมาเห็นว่าเอ้ยเราตั้งใจถ่ายงานเราตั้งใจทำการบ้านมากเห็นเด็กคนนี้เขาตั้งใจส่งไปเล่นบทไหมส่งไปแคสเรื่องนี้ไหมผมก็เริ่มได้แบบคอนเนคชันแล้วก็ได้อัปเกรดบทประมาณ2 ปี 3 ปีครับพี่นิวที่ผมแบบเป็นเอ็กซ์ตร้าตลอดแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆจนได้บทเมนซัพพอร์ตบทแรกคือ Slam Dance พอเล่นเรื่องนี้แล้วคนก็เห็นเขาก็เลยจับเซ็นกับ GMMTV แล้วเรื่องแรกเลยก็คืออาร์ติของผมที่เล่นกับ GMMTV โดยตรงพอเล่นเรื่องนี้ก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่เรื่องที่บูมที่สุดก็คือเรื่องหลังจากนั้นคือเรื่องขั้นกูใช่อันนี้พลุแตกเลยอันนี้พลุแตกเลยครับแบบ IG followers นี่คือแบบเพิ่มขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมโอ้วันนั้นก็คือเพิ่มแบบวันละประมาณ100,000-200,000 ต่อวันอะไรเงี้ยครับผมแบบช็อกมากสุดยอดผมแบบอันนี้คือฝันเหรอ10,000 ฟอลคือเยอะมากเลยวะใช่10,000 ฟอล100,000 ฟอลคือเยอะมากมากจริงใช่แล้วอยู่ดีๆวันนึงพอแบบเราได้รับโอกาสที่ดีแล้วยอดฟอลมันพุ่งแล้วคนรู้จักขนาดนี้ผมก็แบบนี่มันคืออะไรกันเนี่ยเราโพสอะไรคนก็เห็นเยอะเราทำอะไรคนก็แบบจับตามองตลอดเป็นอีกขั้นหนึ่งในการเข้าวงการอีกเต็มตัวสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ขนาดนั้นใช่ผมเป็นคนที่ต้องพยายามมากๆยิ่งเรื่องภาษายิ่งเรื่องการแบบ acting บางทีผมแบบไม่ได้เก่งใช่ผมต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่างเช่นแค่ง่ายๆเลยเรื่องบทเรื่องภาษาเนี่ยบางทีเขายื่นกระดาษมาให้เรื่องบทผมอ่านไป2 บรรทัดผมไม่เข้าใจละ10 คำอะไรเงี้ยคือต้องวงไว้แล้วก็เอาไปแปลไปถามเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราแบบไม่เข้าใจคำพวกนี้แล้วเรา acting ไปสื่อความหมายมันจะไม่ออกแล้วเราก็จะกลายเป็นนักแสดงที่ทำได้ไม่เต็มที่ใช่ผมก็เลยต้องพยายามเรื่องนี้ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไปได้อีกครับครับผมยังสามารถพัฒนาได้ต่อไปนี่คือ mindset ของเราใช่ไหมครับผมคราวนี้การเป็นนักแสดงเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหมือนง่ายไหมออกมาแบบผ่านหน้าจอในซีรีส์อย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดความจริงเบื้องหลังหน้าที่ของนักแสดงที่ต้องเตรียมความพร้อมนี่มันมากมายขนาดไหนครับเตรจริงๆมันเยอะมากเลยครับอย่างเช่นเราเล่นเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับพุ่มกับก็จะมีภาพในหัวแล้วว่าเรื่องนี้ตัวละครจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้เนื้อเรื่องจะเป็นตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้นักแสดงเองก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดการเวิร์กช็อปประมาณอย่างน้อยก็อาทิตย์นึงบางครั้งก็เดือน2 เดือนมากสุดที่เคยเจอคือ3 เดือนเท่ากับว่าเราก็ลงแรงตรงนี้ก่อนที่จะถ่ายด้วยซ้ำนะครับพอเวิร์กช็อปเสร็จเขาเอาบทมาให้มานั่งอ่านบทอีกแล้วจริงๆถ้าทางที่ดีก็คือควรอ่านบททั้งเรื่องประมาณ2 รอบเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายด้วยซ้ำเนี่ยเราต้องทำการบ้านอย่างน้อยก็เดือน2 เดือนแล้วพอมาถึงเวลาถ่ายอีกส่วนใหญ่ที่เจอก็คือกองเขาจะเริ่มถ่ายตอน6 โมงเช้าเลิก4 ทุ่มสมมติไปถึงกอง6 โมงผมบ้านไกลอยู่บางนาผมต้องตื่นตั้งแต่บางทีตี 4:30อาบน้ำตี 5บางทีขับไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยชั่วโมงนึงพอ4 ทุ่มเสร็จเราก็เลิกเรากลับมานอนก็กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนจะล้างเนื้อล้างตัวได้หนับจริงๆก็ตี 1ไปแล้วมั้งใช่ครับปีก่อนผมเจอหนักสุดก็คือถ่าย6 โมงเช้านะแต่ไม่ได้เลิก4 ทุ่มเลิกตี 3แล้วกว่าผมจะกลับมาถึงบ้านใช่แล้วผมเจออย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์นึงติดมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยถึงขั้นแบบมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมยอมไปสายเพราะว่าผมรู้ว่าร่างกายตัวเองคือไม่ไหวแล้วผมก็เลยเลือกที่จะจอดรถแล้วงีบแล้วยอมไปสายแทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมห่วงเรื่องแบบความปลอดภัยด้วยใช่ครับใช่มีมุมมองต่ออุตสาหกรรมซีรีส์วายในประเทศไทยอย่างไรครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าผมมองว่าซีรีส์มันก็คือสื่ออีกสื่อหนึ่งที่เข้าถึงคนได้เยอะแล้วผมรู้สึกว่าพอมีซีรีส์วายเนี่ยมันทำให้คนได้เรียนรู้กับหลายๆอย่างเช่นผมเคยเล่นเรื่องวันดีวิทยาผมเล่นเรื่องวันดีวิทยาใช่ไหมครับแล้วตัวละครที่ผมเล่นในนั้นเขาเป็น asexual ซึ่ง asexual มันคือความชอบทางด้านเพศใช่ไหมครับซึ่งเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความต้องการทางเพศขนาดนั้นหรือถ้ามีก็น้อยซึ่งผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยพี่ก็ไม่รู้ใช่ผมก็คือแบบตอนเขาเดินมาบอกว่าตัวละครเด็กเป็นยังไงอย่างเงี้ยนี่คือแบบหรอมีอย่างนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยผมก็แบบโอ้ศึกษาข้อมูลยับเลยโอเคทำการบ้านเรียบร้อยแล้วพอแสดงออกเสร็จแล้วซีรีส์ออนไปผมเห็นคนพูดกันเยอะมากว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเฮ้ยดีนะเนี่ยที่แบบมีข้อมูลมาสอนคนแบบนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยดี
แบบดีจังที่เขาแบบทำให้คนได้รู้เรื่องนี้ เพราะว่าคนจะได้เริ่มเข้าใจในด้านความหลากหลายของเพศอะไรอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆตรงนี้มันเป็นทั้งแบบซีรีส์วายก็ทำให้คนฟินไปด้วยกับอีกอย่างหนึงมันก็คือ education ให้คนด้วยผมชอบมากได้ความบันเทิงบวกกับความรู้ไปด้วยนั่นเอง ใช่ครับ ผมแล้วเรื่องของจิตใจบ้างล่ะพี่เห็นน้องเดรกเป็นคนที่อีกแล้วเบิกบานตลอดเวลา มีรอยยิ้มแบบนี้อยู่ตลอดเวลามีอะไรทำให้เครียดได้บ้างไหมครับผมอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องสื่อสารเหมือนเดิมผมเป็นพอผมเป็นลูกครึ่งอะครับพี่นิวบางทีผมแบบพูดคำนี้ไปผมกลัวแบบใช้คำผิดแล้วมันกลายเป็นเปลี่ยนความหมายไปเลยแล้วผมก็ชอบมานอนคิดว่าแบบพูดไปวันนี้แบบเขาจะคิดอะไรเป้าเขาจะแบบตีความหมายผิดหรือเปล่าแล้วมันก็จะมากินเรื่องการนอนผมอีกแต่อันนี้คือเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ค่อยเครียดละแล้วเราก็เครียดเรื่องงานเพราะว่าเราอาจจะคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอตอนนี้โคบกับมันได้ดีมากก็คือไม่ได้เครียดละแต่มีให้คิดใช่น่าสนใจไม่ได้เครียดแต่มีให้คิดงั้นจริงๆเรามีวิธีในการรับมือกับมันอย่างไรครับผมพูดเป็นวิธีไม่ได้แต่มันคือประสบการณ์ที่ผมเจอเมื่อก่อนผมแบบเจอหลายเรื่องมันกลายเป็นเครียดฟุ้งไปหมดเลยแต่พอแบบผมมานั่งคิดว่าแบบพอเครียดแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะผมก็เลยเอามาย่อยทีละเรื่องว่าแบบต้องแก้เรื่องไหนก่อนเรื่องไหนก่อนช่วงแรกจะเป็นการแบบต้องรีบแก้ให้เสร็จภายใน1วันแต่มันกลายเป็นเหมือนโยโย่กลับมาก็มีปัญหาเดิมผมก็เลยใช้วิธีการแก้1เรื่องให้เสร็จตอนนี้ก็แก้เรื่องการนอนได้แล้วแก้เรื่องการกินได้แล้วเหลือแค่เรื่องเวลาออกกำลังกายจากเรื่องฟุ้งกรุ๊ปปิ้งรูทคอสของมันแล้วหาทางในการแบบแก้ไขมันแต่ละเรื่องไปใช่ครับนี่น่าสนใจเวลาที่เดรกมีความเครียดแล้วบางทีต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเยอะๆเพราะนี้ตัวเองเป็นทั้งนักแสดงเป็นนักธุรกิจด้วยต่างๆเนี่ยเวลาเรามีเรื่องเยอะๆเราปรึกษาใครไหมครับผมจะมีคนหนึ่งที่ผมจะ fall back on ก็คือพ่อของผมตลอดเวลาก็คือพ่อผมอ่ะจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนผมเวลาคุยอะไรเราก็กล้าคุยหมดใช่ไหมครับผมก็เลยมีตรงเนี้ยที่ไม่ได้มีกำแพงกับพ่อมันเลยทำให้เขามีภาพกว้างเหมือนบางทีเราเครียดเนี้ยเราจะอยู่ในเหตุการณ์เรามองไปทางไหนก็มีแต่เรื่องเครียดแต่คนอยู่ข้างนอกเขาเห็นหมดเลยไงผมก็เลยจะปรึกษาพ่อแล้วพอเขาแบบมี mindset เป็นกลางสุดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะให้แบบคำปรึกษาที่ดีกับผมแล้วผมก็เลือกที่จะใช้คำแนะนำของพ่อมากกว่าได้ข่าวว่าตอนเด็กๆเองคุณพ่อก็ให้น้องเดรกได้ลองเป็นนักธุรกิจทำนู่นทำนี่มามากมายเลยใช่ไหมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์นี้ใช่ครับก็คือตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่อยากทำธุรกิจตลอดเวลาเรื่องงานเนี่ยคืออยู่ในหัวตลอดแบบเดียวก็อยากเป็นดีไซเนอร์อยากเป็นอาร์ติสต์อยากเป็นนักธุรกิจต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพ่อผมอ่ะมีค่าขนมให้ผมทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่ผมเป็นคนที่ชอบใช้เงินชอบกินขนมชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กละพ่อก็บอกว่าถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้ก็มาทำงานให้พ่อมาแปลภาษาให้พ่อมาแบบล้างรถให้พ่อไหมสมมติผมล้างรถหมดแล้วแปลให้หมดแล้วมีงานเพิ่มไหมก็ไปเก็บขยะแยกขยะออกมารีไซเคิลอะไรอย่างงี้ก็จะได้แบบ10 บาท5 บาทอะไรอย่างงี้แต่ก็มันก็เป็นเงินสำหรับเด็กที่เอาไปใช้ได้พอโตมาก็ผมเคยเปิดสวนแตงกวาญี่ปุ่นช่วงนั้นแตงกวาญี่ปุ่นยังไม่ค่อยแบบบูมในไทยมากก็บอกพ่อว่าขอทุนเท่านี้มาลงกันสุดท้ายเฟลนะแต่แบบก็ได้ลองใช่ผมเฟลมากกับธุรกิจบางอันก็ดีแต่แบบไม่ชอบก็หยุดมีครั้งหนึ่งผมเปิดเบเกอรี่แล้วพ่อก็ชอบทำอาหารด้วยผมก็ชอบทำอาหารด้วยเข้าเลยก็เลยไปซื้อตู้อบประมาณนี้ใหญ่เลยใหญ่ประมาณนี้เลยทำคุกกี้ได้ครั้งละประมาณ120 อันใช่ผมก็ทำคุกกี้หน้านิ่มเอาไปขายเอาไปแจกให้แซมเปิลคนทุกที่รู้ไหมว่าเขาบอกผมว่าไงเขาบอกผมว่ามันอร่อยนะเด็กแต่คุกกี้ยังไม่สุกมันนิ่มมันไม่แข็งใช่มันนิ่มยังไม่แข็งแล้วตอนนั้นประเทศไทยคือยังไม่มีคุกกี้นิ่มผมแบบกำแล้วเอาไงดีแบบสุดท้ายมันก็ไม่เวิร์กเพราะว่าคนมองว่ามันยังไม่สุกกับอีกอย่างนึงก็คือผมไม่ชอบเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมปั้นคุกกี้ลงใส่อเว่นเอาออกมาขายมันวนอย่างนี้ทุกวันผมก็ค้นพบตอนนั้นแหละว่าตัวเองแบบไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่พี่จะสังเกตเสมอในโซเชียลมีเดียของน้องเดรกเองจะมีแบบบรรดาเจ้าแมวน้อยเป็นเดอะแก๊งที่อยู่กับน้องเดรกตลอดเวลาน้องแมวน้อยเป็นกำลังใจให้น้องเดรกยังไงบ้างครับเขาฮีลใจมากผมชอบที่สุดคือตอนที่แบบทำงานเหนื่อยๆลองคิดภาพตามผมนะครับผมขับรถกลับมาจอดรถปั๊บ
แล้วผมลงจากรถอ่ะ ค ผ รับ มจะเห็นแมว4ตัวมายืนเรียงกันแล้วรอแบบผมกลับบ้าน ใช่มันเป็นอะไรที่แบบอะไรโมเมนต์เล็กๆแบบเนี้ยทำให้ผมแบบฮิวใจได้มากขึ้น ครับ ใช่ซึ่ง ตอนนี้มี แบบ แมว4ตัว 4ตัวครับ4 แล้ว ตัว มีสัตว์อื่นไหมครับ มีงูด้วยครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ แต่ มีน้องงูด้วย แต่ไม่มีงูมารอหน้าบ้านนะ เดี๋ยวก่อนงูตัวเล็กหรือว่างูตัว เป็นงูหลามบอลครับจะเป็น งูหลามเลยเหรอ งูหลามครับ แต่เป็นงูพันธุ์ของแอฟริกาเขาจะตัวเล็กกว่า โอเคโอเค ใช่เขาชื่องูบอลเพราะว่าเวลาเขากลัวหรือเขาตกใจเขาจะหดตัวเป็นลูกบอล อ๋อ ใช่สมมติตัวแบบยาวเท่าผมเนี่ยแต่สุดท้ายหดตัวก็ตัวแค่นี้ อ๋อ ใช่ครับ โอเค ผมว่าอุ้มเหมือนลูกบาสอะไรเงี้ย น่าสนใจคือเป็นคนชอบสัตว์ ชอบสัตว์มาก จริงไหมครับว่าลงทุนซื้อบ้านเพราะอยากให้น้องๆมีที่อยู่ ใช่ครับ จริงครับเรื่องนี้ ตอนนั้นผมอยู่คอนโด อืม แล้วมีแมวตอนนั้นมีแมว2 ตัวละ ตัวที่3กำลังจะมา อืม ผมแบบไม่ได้ละมันไม่มีพื้นที่จริง ผมเป็นนักแสดงด้วย ผมก็แบบต้องทำคอนเทนต์ในห้องตลอดเวลาทำ YouTube อะไรอย่างนี้ มันไม่มีพื้นที่ละแมวก็เยอะก็ต้องแบบมีบ้านแมวมีอะไรอย่างนี้ทาสแมวครับมันต้องซื้อให้แมวอยู่แล้ว ก็เลยซื้อบ้านไปเลยใช่ แล้วก็ต้องตกแต่งเพื่อให้พวกเขาอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วย ใช่ครับ mindset แรกคือเลยแมวต้องอยู่ดีกินดี โอ้โห แมวต้องมีพื้นที่ในการปีน เออ กระโดดลงมาก็ต้องช่วยข้อเท้าเขาก็ต้องปูพื้นใหม่หมดเลย โอ้โห อะไรอย่างงี้ เป็นแมวน้องเดรกที่สบายมากครับ ใช่ครับ ข้าวเขาผมก็ซื้อมาประมาณ 7-8 ถุง อืม ข้าวต้องแบบคนละรสชาติเปลี่ยนทุกวันอะไรอย่างงี้ อ๋อเพราะว่าเขาสามารถที่จะฮิวใจน้องเดรกได้น้องเดรกเลยทุ่มเทให้เขาขนาดนี้ ใช่ครับ ใช่ไหมครับ แล้วตลกมากพี่นิว ยังไง ปกติพี่นิวมองแมวเนี่ยเขาจะมีนิสัยยังไง เขาจะนิ่งๆนะเขาจะไม่ค่อยทำอะไร แมวผมนี่ตรงข้ามเลยครับ หรอครับยังไงครับ ใช่เขาหนึ่งแล้วเขามารอผมตอนเข้าบ้าน เดินเข้ามาปั๊บ มา ถ้า ละ ผมพูดอะไรเขาจะตอบกลับทุกคำสมมติผมบอกสบายดีเปล่า อืม เนี่ยแต่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ เป็นอย่างนี้จริง หรือบางตัวแบบชอบแบบพูดเป็นคำออกมา บ้า ใช่เขาบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่เรียนแบบพฤติกรรม อืม แล้วผมเป็นคนพูดเยอะ แมวก็เลยพูดเยอะ ใช่แมวก็เลยพูดเยอะ เออ เขาจะพูดมาเป็นแบบแมวเมาเมาเกาเมาเมาอะไรอย่างเงี้ย เออ คือแปลกมากปกติ ผมก็เลี้ยงแมวมาตั้งนานแล้วนะ เออ แต่ไม่เคยเจอแมวอย่างนี้ก็ถาม อืม เพื่อนทุกคน อืม แมวเป็นเปล่าเขาบอกไม่เป็น ยังไม่ แต่ พอแมวผมสามารถสอนนั่งได้ ยืนได้คอยได้ด้วยนะ นั่นหมานะ ใช่พี่ดิว ผมเอามานอนกับงู ครับ แบบคือไม่ได้เอางูออกมาใส่ตัวเขานะแต่แบบ เออก ล่องงูอย่างเงี้ยเขาก็มานอนเล่นกับงูอะไรอย่างงี้ โอเค มีอีกตัวหนึ่งชื่อซันชายเป็นตัวดำใช่ไหมค ครั รับ ตัวนี้ก็คือมานั่งเอางูออกมาใช่ไหม อืม มานั่งดมปากงูมานั่งแบบจับตัวเขาลูบตัวเขาอะไรเงี้ยผมไม่เคยเจออะไรอย่างงี้เลยพี่นิว เดรกวันนี้อายุ 24 ปีแล้ว ใช่ครับ รู้สึกอย่างไรบ้างกับหนุ่มวัย 24 ปีวันนี้ ผมรู้สึกว่าอายุเยอะแล้ว อย่าสิเดรก 24 ปีเยอะ แถบนี้ทั้งแถบนะ ก็คือด้วยความที่ผมทำงานตั้งแต่เด็กไง ครับ แบบหลายคนอาจจะบอกเขาจะชอบพูดว่าเฮ้ยเรียนจบมหาลัยอ่ะแล้วเริ่มทำงานเวลามันไวจังอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย มันเลยไวมากตั้งแต่เด็ก ไวมากเนอะ สำหรับผมก็คือมาถึงตอนนี้เรียนจบละ อืม แล้วพอเรียนจบก็ทำงานเต็มตัวอีกโอ้ชีวิตไวมากไวจนน่ากลัวพี่นิว อืม ผมเลยแบบกลายเป็นคนแพนิคอันนี้ได้เป็นสิ่งเดียวเลยที่ผมเครียดอย่างอื่นเนี่ยผมโคฟได้หมดละสิ่งเนี้ยผมเครียดเรื่องเดียวก็คือเรื่องอายุคือ24จริงๆมันไม่ได้เยอะมาก ครับผม แต่สิ่งที่ผมกลัวคือความไวของเวลาในมุมมองของผมประมาณไม่เกิน3เดือนที่ผ่านมา คือผมคิดแต่งานจนลืมใช้ชีวิตเยอะมาก ผมเลยเครียดกับเรื่องนี้มากว่าแบบโห24ละรู้ตัวอีกทีก็คงแบบ29-30ละ ซึ่งยังเด็กอยู่ ซึ่งก็ยังเด็กอยู่ แต่แบบมันไวมากใน มันไว process มากจ ใช่ ริงๆด้วยความที่เราบอกว่าทำงานอย่างเต็มที่แล้วเวลามันผ่านไปไวเราควรเทคอะเบรกบ้างไหมสมมุติว่าอยากให้ไปเที่ยวสักที่หนึ่งบนโลกแห่งนี้ที่ไหนก็ได้เลยนะเดรกอยากจะเลือกไปเที่ยวที่ไหนครับผม ถ้าผมไปเที่ยวได้ผมคงไปป่าเมซอนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ ทำไมครับ ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าค้นหาเยอะมาก แล้วแบบผมอยากไปเห็นแบบอีโก้ซิสเต็มของป่าที่นู่นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่นู่นมันเยอะกว่าที่นี่มากผมก็อยากลองไปสูดดูบ้างอะไรเงี้ย เนาะ หรือไปดูพวกอนาคอนดาเลื้อยอยู่อะไรเงี้ยก็กลัวไม่ได้กลับมาเหมือน กัน แต่ถ้าตอนเนี้ยวันไหนที่ไม่ได้ทำงาน ผมก็อยู่กับแมวเล่นเกมอะไรอย่างงี้ แค่นั้นก็ฮิวใจแล้วเนาะ แค่นั้นก็ฮิวใจแค่อยู่นิ่งๆ ไม่ได้คิดอะไร อืม
แต่ บางทีการอยู่นิ่งๆกันแบบการนอนโง่ๆก็เป็นการใช้พลังบางอย่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ผมชอบอย่างหนึ่งมากที่ผมเคยได้ยินก็คือเขาบอกว่าบางทีอ่ะการอยู่เงียบอ่ะคือการค้นหาตัวเองและการฮีลตัวเองที่ดีที่สุดการอยู่เงียบคือไม่ได้แบบนั่งเงียบๆแล้วแบบฟังเพลงไปด้วยแต่หมายถึงแบบอยู่นิ่งๆจริงๆแล้วก็แค่อยู่กับตัวเองลองทบทวนว่าตัวเองที่ผ่านมาคือแบบเอ้ยเราทำแบบนี้ไปทำไมเรารู้สึกแบบนี้เพราะอะไรแก้ยังไงอยากทำอะไรต่อมานั่งคิดกับตัวเองพี่นิวอาจจะไม่รู้แต่ผมเป็นคนที่แบบชอบไปนั่งกลางป่าแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นเลยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ฟังเสียงป่าเสียงฝนประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้บางทีแบบเข้าไป 7-8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ทำให้พี่นึกถึงคำว่าธรรมชาติบำบัดเนาะบางทีเวลาอยู่ในเมืองที่มันเต็มไปด้วยความวุ่นวายทุกอย่างมันดูวิ่งไปอย่างรวดเร็วแต่พอเรากลับไปสู่ธรรมชาติอยู่นิ่งๆอยู่อย่างสงบเนี้ยเราจะได้พลังอะไรบางอย่างจากธรรมชาติกลับคืนมานะครับใช่ครับผมว่ามันคงเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีกับเราด้วยแหละตอนแรกผมไม่เชื่อนะว่าแบบเฮ้ยบางคนบอกว่าสภาพแวดล้อมมีผลกับเรามากนะอะไรเงี้ยกับการขยันกับการทำงานอะไรเงี้ยตอนนั้นนะบอกว่าไม่เกี่ยวอยู่ที่ตัวเรามีความมุ่งมั่นพอเราก็ทำได้ซึ่งมันก็มีส่วนจริงแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสภาพแวดล้อมช่วยเราด้วยมันก็เป็นอีกบูสต์หนึ่งที่ทำให้เราแบบก้าวไปได้อีกผมชอบทำมากเลยผมมีบ้านอยู่ที่ลำปางอยู่ดีๆแบบเหนื่อยอารมณ์ติดอะแล้วก็ขับรถกลับเชียงใหม่กับลำปางไปเลยแล้วก็ไปนั่งอยู่อย่างนั้นอะไปนั่งอยู่กับยายไปนั่งหน้าบ้านนั่งดูฝนนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอฮิลเสร็จก็ขับรถกลับมาที่กรุงเทพต่อไปชาร์จพลังใช่ครับไปมีความสุขแล้วก็กลับมาสู้ต่อนั่นเองนะครับผมจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าน้องเดรกเนี่ยไม่ได้ดังแค่เฉพาะในเมืองไทยนะแต่ว่าในต่างประเทศเองอะแฟนๆเยอะมากเลยอยากให้น้องเดรกช่วยสื่อสารหน่อย Could you please like communicate to your international fans since we are about health and how you take care of yourself what is your tips what is your advice for your international fans to take care of their body and their heart and their soul if I would so I would recommend to first of all sleep is the most important part like I said but then after that is food and exercise and then your mental health which I think that you need to most people wouldn't prioritize it because they're young still they can still take care of yourself and stuff like that they can sleep late and do everything they want but I recommend that the sooner you start the better is start sleeping on time start eating healthy not you don't have to eat like everything healthy but you can have like cheat meal there and here but overall keep it good and then like do some exercise not some people might think like oh I need to exercise like 4 hours a day no I mean like only 10 minutes a day like get up in the morning do some jumping jacks for like 2-3 minutes do a couple push-ups whatever you want just get that blood flowing and stuff and then you're set for that whole day just that little bit of change overall after years and years and years of doing it you would see a jump in your mental health, your physical health, everything. And when you start with that, once your base is strong, your health is strong, your mental health is strong, everything you do after that would be really strong. Let's say you set your mind to do something, your body's in shape, your health is in shape, you can do it. You can focus on that 100% on whatever you want to do. Whether it's jobs, whether it's a relationship or whatever, it's overall good. The sooner you start, the better. Because it takes time to get good นี่เชื่อว่าตอนนี้แบบ international fans กรี๊ดกันแล้วนะ เราก็จะทำตามด้วยนะครับผมคำแนะนำจากน้องเดรกนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ให้คะแนนการดูแลตัวเองอย่างไรมันว่าถ้าเราดูถึงเดรกในวันนี้วันที่อายุ24 ปีนะครับคิดว่าเราดูแลร่างกายของเราให้กี่คะแนน scale 1 to 10 ตอนนี้ผมให้7ใช่ครับผมว่ามันยังมีเรื่องเหมือนที่ผมบอกเรื่องเครียดเรื่องอะไรพวกนี้ที่ยังต้องแก้เยอะแต่ว่าผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆปีหนึ่งก็เพิ่มอีก1คะแนนปีนึงก็เพิ่มอีก1คะแนนให้ตัวเองว่ามันดีมากพี่นิวครับพี่เหรออยากจะเหลือแค่4 กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าฟังเบรกพี่ก็คิดว่าเฮ้ยแล้วพี่ทำบ้างหรือเปล่าแล้วทำได้ดีขนาดไหนรู้สึกจะตกหลายข้อเหมือนกันต้องกลับไปนอนให้ถึง7 ชั่วโมงอย่างเป็นการนอนที่มีสุขภาพที่ดีด้วยใช่ครับที่เราคุยกันว่าน้องเดรกเองทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายตัวเองก็มีธุรกิจแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับผมใช่ครับตอนนี้ผมมีคลินิกที่เปิดร่วมกับเพื่อนท
ที่ชื่อว่ามอลลี่คลินิกนะครับเป็นคลินิกเสริมความงาม ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนใครที่กังวลอะไรมาได้นะครับ ครับผมแล้วเรื่องผลงานการแสดงล่ะครับอย่างที่บอกโอ้โหผลงานเยอะมากในช่วงนี้ อยากจะฝากผลงานไหนให้ติดตามเป็นพิเศษไหมครับผม ถ้าตอนนี้ก็อยากให้ติดตามนะครับก็คือเรื่องbreak up service สายรหัสเทวดาแล้วก็เรื่อง tempo นะครับส่วนเรื่องที่ 4ยังพูดไม่ได้ครับ ครับผมแล้วช่องทางที่จะติดต่อติดตามน้องเดรกเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งครับผมมีช่องทางไหนบ้าง ครับก็ฝากด้วยนะครับIG TikTok แล้วก็ YouTube นะครับคือ Drake l a d i g i หมดทุกอันเลยครับ ยังไงก็ตามวันนี้ก็ขอบคุณเดรกครับที่ ขอบคุณมากครับ มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณ True IDC Experience Center ที่ True Digital Park แห่งนี้ด้วยนะครับที่ให้พวกเรามานั่งคุยกัน แล้วก็ก่อนจะลาจากกันไปก็ต้องบอกว่าอยากเป็นกำลังใจให้เดรกไปถึงความฝันที่จะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดเชื่อว่าเราทุกคนแล้วก็แฟนๆทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้เดรกเต็มที่ต้องไปถึงวันนั้นให้ได้ ขอบคุณครับ แล้วระหว่างนี้เราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้น้องแมว โอ้ น้องเดรก ขอบคุณครับ อาจจะเป็นของขวัญที่เล็กๆน้อยๆแต่เชื่อว่าน้องแมวกับน้องเดรกน่าจะมีความสุขกับสิ่งนี้นะครับผม น่ารักมากครับพี่นิวขอบคุณครับโอ้อันนี้ไม่ใช่แมวชอบผมชอบ เหรอโอ้พี่ดีใจ น่ารักมากเดี๋ยวผมไปให้กุญแจ ครับผม เล่นกับแมวดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวถ่ายลงให้ ครับผมขอบคุณครับเดรกค ขอบคุณ รับ ครับขอบคุณครับ